มาดูกันต่อครับกับนะครับพาร์ทนี้จะเป็นพาร์ทของประกันนะครับภัยทางทะเลแล้วก็ขนส่งนะครับซึ่งเราจะได้ยินคำถามนะครับแล้วก็ยินคำล่ำลือว่ามันยากมากนะครับเพราะอะไรฮะหนึ่งบอกเลยเป็นภาษาอังกฤษส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จำไม่ได้ด้วยภาษาอังกฤษมันหมายถึงอะไรนะครับเพราะฉะนั้นหลักของข้อดีข้อเสียมันคือเป็นภาษาอังกฤษซึ่งอาจจะทำให้เราดูมันยากขึ้นนะครับแต่ด้วยความเป็นภาษาอังกฤษนะครับมันจึงถามตรงตอบตรงจะไม่ได้มีเรื่องราวนะครับเปรียบเทียบหรือการยกตัวอย่างเปรียบเทียบมาให้เราฟังมากนะครับจะถามตรงตอบตรงไปเลยนะครับคุณอ่านมายังไงก็จะตอบอย่างนั้นถามอย่างนั้นตอบอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมาดูกันเลยนะครับในข้อที่หนึ่งเริ่มกันเลยฮะสัญญาประกันการขนส่งแบบมาฟอร์มจะเริ่มคุ้มครองเมื่อไหร่นะครับสัญญาการขนส่งนะครับแบบมาฟอร์มก็จะเริ่มคุ้มครองตั้งแต่นะครับของเคลื่อนย้ายจากโกดังนะครับเก็บสินค้านะครับหรือสถานที่เก็บสินค้านั่นเองนะครับเหมือนตอบข้อควายนะครับข้อหนึ่งที่มันใกล้เคียงกันเลยสินค้าเก็บอยู่ในยานพาหนะซึ่งจอดอยู่ในโกดังไม่ได้เกี่ยวนะครับขอแค่สินค้าคุณเคลื่อนย้ายนะครับออกจากโกดังนี่ถือว่าคุ้มครองแล้วนะครับหรือสถานที่เก็บสินค้านะครับเคลื่อนย้ายจากสถานที่เก็บสินค้าก็ถือว่าเริ่มคุ้มครองแล้วนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ในโกดังหรืออยู่ในสถานที่เก็บสินค้าครับต้องมีการเคลื่อนย้ายนะครับดูดีหาคำนี้ให้เจอครับต่อมาครับในการทำประกันขนส่งสินค้า ICC ไม่ให้ความคุ้มครองคือจำไว้ฮะ ICC นี่มันจะไม่ให้ความคุ้มครองตั้งแต่ภัยที่เป็นภัยธรรมชาติครับระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับไม่ให้ความคุ้มครองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอบข้องงครับของหล่นโดนจากการซัดนะครับของน้ำทะเลก็ไม่คุ้มครองนะครับน้ำทะเลเข้าไปนี่ก็ไม่คุ้มครองนะครับคือคลื่นมันซัดน้ำเข้าไปนะครับทำไปในตัวสินค้าไม่คุ้มครองนะครับแล้วก็ของตกจากการซัดของคลื่นนี่ไม่คุ้มครองนี่คือสีนะครับแล้วก็ภัยจากน้ำต่างๆก็ไม่คุ้มครองนะครับรวมถึงภัยจากการปล้นที่นี่ไม่คุ้มครองนะครับ ICC มาดูกันต่อครับผู้รับประกันภัยประเทศอังกฤษที่มีชื่อเสียงมานานกว่า300ปีจำอีลอยได้ไหมครับโรเบิร์ตลอยนะครับหาลอยให้เจอครับมันจะมีข้อเดียวเลยคือลอยออฟลอนดอนครับผมต่อมาครับการรับรองโดยปริยายนะครับที่ใช้ในการประกันทางทะเลขนส่งมีอะไรบ้างมันจะมีอะไรครับwarrants นะครับหรือ warranty นะครับชุดตี warrants หรือ warranty นะครับมี2อย่างคือแบบปริยายและแบบชัดแจ้งนะครับหรือเป็นคำรับรองโดยปริยายกับชัดแจ้งนะครับการันตีหรือ warranty นั่นเองพูดถึงปริยายนะครับคือมันเป็นการที่รับรองว่าเป็นการรับรองที่รู้กันนะครับหมายถึงว่าไม่บอกก็ต้องทำแต่ถ้าเป็นชัดแจ้งคือมีการเขียนมีตัวอักษรครับจำไหมครับชัดแจ้งคือเป็นคำรับรองที่ต้องมีตัวอักษรเขียนชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับก็ต้องเป็นสิ่งที่คุณต้องทำไปแล้วก่อนออกเรือนะครับเพราะฉะนั้นมาดูครับความพร้อมในการออกทะเลความชอบด้วยกฎหมายนะครับวันนี้น่าสนใจต่อมาความพร้อมในการออกทะเลนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับหลักๆเลยนะครับมันก็เป็นเรื่องความพร้อมออกทะเลและความชอบด้วยกฎหมายนะครับส่วนตรงนี้น่าสนใจความพร้อมออกทะเลถูกและการเปิดเผยข้อเท็จจริงนะครับอันนี้ยังไม่ต้องเปิดเผยก็ได้นะจ๊ะความพร้อมในการออกทะเลและความสนใจจริงอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับวารันตีจะอยู่ในเรื่องโดยปริยายหมายถึงว่าความพร้อมนะครับแล้วก็คุณจะไม่ทำผิดกฎหมายนะครับเครื่องยนต์ต้องพร้อมทะเลและคุณจะไม่ทำผิดกฎหมายเรือต้องเป็นเรือเหล็กอันนี้ก็เป็นลักษณะของวารันตีแบบปริยายนะครับผมไม่บอกก็ต้องทำนะครับผู้ประกันได้ซื้อความคุ้มครองภัยสงครามในกรมธรรม์ประกันความขนส่งสินค้าทางทะเลหากเกิดความเสียหายสงครามจะได้รับความคุ้มครองหรือไม่ครับจำไว้ครับลักษณะของภัยสงครามสินค้าต้องอยู่ในเรืออย่างเดียวนะครับถ้าสินค้าไม่อยู่ในเรือไม่คุ้มครองนะครับแล้วก็ให้ความคุ้มครองภัยสงครามนะครับกรณีถ้าเรือจอดถึง
ถ้าเรือปลายทางแล้วนะครับจอด15 วันเลิกคุ้มครองนะครับหรือเกิดความเสียหายตอนที่ของอยู่เลยครับอยู่นอกเรือนะครับของที่อยู่นอกเรือจะไม่คุ้มครองนะครับผมโอเคพร้อมนูนครับได้เฉพาะสินค้าที่อยู่ณเมืองท่านะครับไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นมันต้องคำว่าอยู่ในตัวเรือหรืออยู่บนตัวเรือต่อพ่อขอไข่นั่นเองนะครับผมเห็นไหมถ้าเฉพาะเฉพาะภัยสงครามนะครับที่ของต้องอยู่ตัวเรือเนาะโอเคต่อมาครับในการประกันสินค้าทางทะเลเงื่อนไขที่ความครองกว้างที่สุดดีที่สุดก็ต้องเกรด A ครับผมเนาะรองลงมาเป็นเกรด B จะไม่คุ้มครองพวกภัยจราจรนะครับสไตรเกอร์แล้วก็ภัยสงครามแล้วก็รวมถึงความเสียหายจากน้ำนะครับน้ำที่เป็นน้ำฝนนะฮะเฉพาะน้ำฝนอย่างเดียวที่ไม่คุ้มครองนะครับแล้วก็ความเสียหายบางส่วนของหีบห่อนะครับแต่ถ้าเสียหายทั้งหมดตัวนี้คุ้มครองนะครับผมต่อมาครับในการประกันภัยขนส่งสินค้าทางทะเลความเสียหายที่เสมือนความเสียหายโดยสิ้นเชิงคือค่าเสียหายโดยสิ้นเชิงเลยครับเอาไงครับหลักการคือคิดดูแล้วนะครับมันถ้าเราไปทำมันหรือไปทำสิ่งนั้นเนี่ยครับมันเทียบเท่ากับว่าเรานะฮะจ่ายค่าเรือทั้งลำเพราะฉะนั้นตอบข้อค่าขนส่งค่าซ่อมแซมสินค้ามีมูลค่าเกินไปครับบนกะเงินดอกประกันเราดูแลค่าเหมือนคืนถ้าเป็นภาษารถก็คือคืนทุนครับสมมุติว่าตัวเนี้ยซื้อทุน10 ล้านปรากฏเราดูแลสินค้าที่เขาขนส่งอะไรไปรวมค่าเสียหายทั้งหมดทั้งซ่อมเรือทั้งค่าสินค้า12 ล้านนะครับตัวนี้ก็จะเหมือนสินหายสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ต้องมานั่งซ่อมนั่งแหละครับเขาจ่าย10 ล้านไปจบเลยนะครับผมพอก็คืนนะฮะตัวทุนประกันเกินไปนั่นเองครับผมต่อมาครับข้อใดมิใช่ข้อยกเว้นกรมธรรม์การขนส่งทางทะเลนะครับมาดูกันความเสียหายที่เกิดจากหีบห่อที่ไม่เหมาะสมโอเคชัดเจนครับอันนี้ไม่เหมาะสมนะครับหีบห่อไม่ดีก็ทำให้เสียหายถูกต้องนะครับก็คือเป็นข้อยกเว้นความเสียหายที่เกิดจากการมีภาระหนี้สินของเจ้าของเรือนะครับอันนี้ไว้ก่อนนะต่อมาความเสียหายที่เกิดจากการเสียสละในความเสียหายทั่วไป general rate ก็คือเป็นความเสียหายเพื่อความอยู่รอดของส่วนรวมนะครับอันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นนะครับผมความเสียหายที่เกิดจากความล่าช้านะครับอันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นครับเพราะถือว่าหุ้นทำให้ช้าเองคือความเสียหายเช่นของมันมีวันหมดอายุคุณมาส่งถึงมือแท้ที่หลังนะครับทำให้ของหมดอายุตัวนี้ก็ต้องไม่คุ้มครองแล้วนะครับเป็นบริษัทเสียหายเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะไม่เกี่ยวเลยก็คือนะฮะเห็นไหมฮะโดนหลอกกันเลยทีเดียวนะครับให้ดูดีครับภาระหนี้สินของเจ้าของเรือมีผลแน่นอนครับแล้วยกเว้นนะครับเพราะสินล้นพ้นนะครับอาจจะล้มเรือตัวเองเพื่อได้เงินประกันคืนมานะครับส่วนความเสียหายที่เกิดจากการเสียสละไม่ใช่ข้อยกเว้นนะครับก็ยังคุ้มครองอยู่เพราะการเสียสละครั้งนี้เพื่อความส่วนรวมครับไม่ให้เสียหายมากกว่าเดิมนั้นบริษัทก็ต้องคุ้มครองอยู่จึงไม่ใช่ข้อยกเว้นนั่นเองครับผมในการประกันการขนส่งทางทะเลซาเวครับกู้ซากมันตอบพ่ององูครับซาเวเนี่ยข้อสอบจะมาแบบนี้เป๊ะเลยนะครับก็คือเป็นการกู้ซากแบบนี้นะครับต่อมาครับการประกันภัยตัวเรือจะสิ้นสุดโดยอัตโนมัติกรณีที่1ครับมีการเปลี่ยนธงชาติถูกต้องครับมีการเปลี่ยนสมาคมมาตรฐานเรือจากมาตรฐานเรือ A ไปเป็นมาตรฐานเรือ B นะเพิ่งเปลี่ยนมาตรฐานปั๊บมันก็ไม่การันตีว่ามาตรฐานคุณโอเคหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่คุ้มครองนะครับก็คือเป็นการสิ้นสุดมีการเพราะฉะนั้นถูกตอบข้อละก็ต้องตอบงองูนะครับนะแต่ว่าข้อขวายก็ถูกเลยนะเปลี่ยนเจ้าของเรือครับอันนี้ก็ใช่นะฮะแต่ถ้าเปลี่ยนกัปตันเปลี่ยนลูกเรือนี้อันนี้ก็ไม่สิ้นสุดนะครับถ้าเปลี่ยนเจ้าของเรือหรือเปลี่ยนเจ้าของเรือหรือเปลี่ยนผู้เช่าเรือนะครับก็จะใหม่หมดเลยนะครับต่อมาครับกรมธรรม์การขนส่งทางทะเลจะสิ้นสุดเมื่อใดครับมีอยู่หลายอย่างมี2 ประเด็นครับ1
เราพูดถึงว่ากรณีนี้ไม่ใช่ข้อยกเว้นนะครับคุณทำตามปกติเป๊ะนะครับ1นะครับของต้องส่งถึงโกดังผู้ผู้ซื้อสินค้านะครับหรือผู้รับสินค้าหรือเรือนั้นไปจอดอยู่ท่าเรือปลายทางนะครับเป็นเวลา60วันเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เห็นว่ากไก่นะฮะส่งถึงโกดังผู้รับอันนี้ถูกต้องนะครับครบ60วันหลังจากได้ขนถ่ายลงเรือเดินสมุทรท่าเรือปลายทางมาอันนี้ก็ถูกต้องตอบข้ององูครับถูกต้องก็ขอแล้วแต่ว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนนะครับฟิกนิดนึงนะครับตรงนี้สำคัญเลยแล้วเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนนะครับต่อมาครับข้อใดเป็นปัจจัยที่สำคัญในการกำหนดเบี้ยประกันภัยการขนส่งสินค้าทางทะเลนะฮะเรือที่ใช้ถูกไหมถูกครับถ้าเรือใหญ่มีมาตรฐานมีความมนนะครับเบี้ยก็จะถูกนะฮะโอเคเส้นทางครับถ้าเส้นทางมีความเสี่ยงสูงนี่น่าจะมีโจรสลัดมีอะไรเยอะหรือมีลมฟ้าพายุเยอะนะครับเบี้ยจะสูงขึ้นมาอีกลักษณะการหีบห่อครับถ้าคุณหีบห่อดีใส่ตู้คอนเทนเนอร์หรือใส่ของที่มันหีบห่อดีไม่เสียหายขึ้นไปไหนนะครับเบี้ยก็จะถูกด้วยมันตอบข้องงครับถูกข้อครับผมต่อมาครับข้อ13ในการทำประกันขนส่งสินค้าทางทะเลข้อใดมิใช่ภัยซึ่งได้รับความคุ้มครองใน ICCB นะฮะ ICCB คุ้มครองเกือบหมดครับยกเว้นภัยที่เกิดจากการจราจรนะครับหรือภัยสงครามอันนี้จะเป็นตัวข้อยกเว้นทั้งหมดนะฮะแล้วข้อที่2ครับภัยจากความเสียหายจากน้ำนะครับซึ่งเป็นน้ำฝนเท่านั้นนะครับแต่น้ำอื่นก็คือคุ้มครองและรวมถึงนะครับความเสียหายบางส่วนถ้าเสียหายทั้งหมดของหีบห่อคุ้มครองแต่ถ้าความเสียหายไม่แค่บางส่วนนี้ไม่คุ้มครองนะครับผมเพราะฉะนั้นมาดูครับน้ำซัดตกคุ้มครองครับน้ำในทะเลคุ้มครองอันนี้ไม่ใช่น้ำฝนเนาะอันนี้คุ้มครองครับความสูญเสียบางส่วนโอเคนะครับโอเคความสูญเสียนะครับความสูญเสียบางส่วนของหีบห่อถ้าบางส่วนผิดครับแต่ถ้าเปลี่ยนจากส่วนเป็นทั้งหีบห่ออันนี้คุ้มครองเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกที่เราควรเลือกคือที่มันมิใช่ภัยที่คุ้มครองคือตัวนี้นะครับส่วนอย่างอื่นคุ้มครองหมดครับผมการผิดนัดทางการเงินของเจ้าของเรือทำให้เกิดความเสียหายต่อสินค้าของผู้ประกันภัยได้รับความคุ้มครองตามกรมธรรม์ภัยคุณสินค้าหรือไม่ตอบคือได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเพราะเจ้าของเรือมีปัญหาด้านการเงินนะครับมีปัญหาด้านการเงินนะครับตัวนี้จะถือเป็นข้อยกเลิกทันทียังจำข้อนี้ได้ไหมไปดูกันนะครับเห็นปะตัวไหนเอ่ยนะครับมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งนะฮะที่ประมาณว่านั่นนะฮะนี่ครับเจอละภาระหนี้สินของเจ้าของเรือนะฮะก็เป็นเหตุให้เป็นครับเป็นข้อยกเว้นนะครับที่จะไม่คุ้มครองนะครับผมนั่นเองนะฮะต่อครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ครับเพราะเป็นข้อยกเว้นนะครับผมต่อมาเงื่อนไขที่ใช้ในการประกันภัยตัวเรือที่ไม่ได้ใช้งานเรือที่ไม่ใช่ได้งานก็คือเรือที่มันเป็นหู้ครับเนี่ยเรือที่มันเป็นหู้นะฮะตอบข้อไปครับต่อมาครับในการประกันขนส่งทางทะเลความเสียหายของสินค้าอันเนื่องมาจากภูเขาไฟระเบิดนะครับภูเขาไฟระเบิดเป็นภัยธรรมชาติ ICC คุ้มครอง C คุ้มครองภัยธรรมชาติไหม C ไม่คุ้มครองภัยธรรมชาติครับนะฮะก็ไม่ได้รับความคุ้มครองเนื่องจากกรมธรรม์ประกันภัยไม่ได้ระบุให้คุ้มครองนะครับโอเคไหมต่อมาครับหนังสือคุ้มครองชั่วคราว Global Note นะครับมันก็คือเอกสารที่บริษัทประกันภัยออกให้กับบริษัทเพื่อเป็นหลักฐานว่าสินค้าได้รับคุ้มครองตามเงื่อนไขจำนวนเงินประกันภัยที่ระบุไว้ในหนังสือคุ้มครองชั่วคราวนั้นนะครับโดยที่กรมธรรม์จริงจอกตามหลังไปนะจ๊ะมันถูกต้องคือข้อขอไข่นะครับต่อมาครับสมาคมมาตรฐานเรือคืออะไรราชาเรือสมาคมมาตรฐานเรือครับผู้หาคำว่า
บริษัทหรือผู้รับประกันภัยให้เจอครับเพราะสมาคมนี้นะครับออกแบบมาเพื่อเอาสถิติหรือข้อมูลให้บริษัทประกันภัยนะฮะใช้ข้อมูลนี้เพื่อกำหนดเบี้ยประกันภัยนั่นเองครับเหมือนคำตอบตรงทุกข้ององูครับสมาคมนี้จะเพื่อตรวจสอบเรือและจัดแปลงมาตรฐานเรือเพื่อใช้เป็นข้อมูลสำหรับผู้รับประกันภัยครับต่อมาครับข้อต่อไปข้อใดอธิบายลักษณะของ tramp ตัวทีจำได้ไหมครับค่าเรียนในห้องที่คือแท็กซี่ครับที่คือแท็กซี่เป็นครับมีเวลาแน่นอนไหมการออกเดินไม่มีเวลาแน่นอนครับมีเส้นทางตายตัวไหมไม่มีเส้นทางตายตัวครับก็ตอบข้อไก่ครับไม่มีเส้นทางและเวลาที่แน่นอนครับผมต่อมาครับในการทำประกันขนส่งทางทะเลความคุ้มครองแบบวอลนะครับวอลคอสคาร์โก้เริ่มต้นเมื่อไหร่นะครับก็เหมือนกันครับเมื่อสินค้าเคลื่อนย้ายจากสถานที่เก็บสินค้าต้นทางนะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงโอเคนะครับเราลืมอะไรกันหรือเปล่านะครับสินค้าที่เป็นวอลสินค้าต้องอยู่ในไหนครับต้องอยู่ในเรือเท่านั้นถึงจะได้รับความคุ้มครองถ้าเคลื่อนย้ายนี่ยังไม่ได้อยู่ในเรือถูกไหมครับแต่ถ้ามันอยู่ในเรือเนี่ยนะครับนี่ครับคุ้มครองมันก็ถูกต้องนะครับอย่าหลงประเด็นนะครับเมื่อกี้ก็เกือบไปแล้วนะครับหรือแปลว่าเรือนะฮะจะไว้ครับภัยสงครามของต้องอยู่ในเรือเรื่องคุ้มครองก็เรื่องคุ้มครองนั่นแต่ของต้องอยู่ในเรือครับในการประกันภัยขนส่งสินค้าทางทะเลข้อใดมิใช่ความคุ้มครองแบบ intelligible ครับความเสียหายหาให้เจอครับข้อนี้นะครับมันจะไม่คุ้มครองอย่างเดียวครับภัยสงครามคุ้มครองถูกจะโดนตอร์ปิโดโดนจับกุมโดนอะไรเกี่ยวกับสงครามก็ช่างครับแต่มันจะไม่คุ้มครองภัยเดียวครับคือนิวเคลียร์และกัมมันตรังสีครับเพราะเนี้ยมันโดนแล้วมันโดนเยอะโดนใหญ่ครับมีตัวเดียวเลยที่ไม่คุ้มครองนะครับตอนภัยสงครามทุกอย่างคุ้มครองนะครับต่อมาครับในการขนส่งสินค้าประเภทผลไม้และผลไม้เกิดการเน่าเสียโดยไม่ได้เกิดจากปัจจัยภายนอกจะได้รับความคุ้มครองในเงื่อนไข ICCA หรือไม่อันเนี้ยมันเป็นการเน่าเสียนะครับเป็นการเสียหายหรือเป็นการหมดอายุของเนี่ยมันจะไม่ได้รับการนะครับไม่ได้รับการคุ้มครองเพราะมันถือเป็นข้อยกเว้นนะครับก็เมื่อเสื่อมไปเองนะครับมันไม่ได้เกิดจากการขนส่งที่ผิดพลาดนะครับมันหมดอายุตามกาลเวลามันถือข้อยกเว้นนะครับในการประกันภัยขนส่งสินค้าทางทะเลผู้ประกันภัยสามารถโอนย้ายกรรมสิทธิ์ให้กับผู้เกี่ยวข้องอื่นๆได้หรือไม่นะครับมันเป็นอะไรที่แฟรี่มากนะครับก็คือโอนไปเลยฮะโอนโดยการสลักคุณเขียนเองเนี่ยคุณสลักคุณบอกเองนะครับโดยที่ไม่ต้องแจ้งบริษัทประกันก็ได้นะครับเขียนเองเลยนะครับโอนย้ายก็ได้ตามสบายนะครับไม่ต้องแจ้งบริษัทก็ได้นะครับต่อมาครับเรือขนส่งสินค้าดำเนินได้จอดรอขนส่งสินค้าจากเรือนะท่าเรือเมืองปลายทางมาถึงที่หมายแล้วนี่จอดเรืออยู่นะครับภายหลังจากวันที่เรือเดินทางมา9วันได้เกิดสงครามขึ้นทำให้สินค้าได้รับความเสียหายจากเจ้าของสินค้าซึ่งได้รับการประกันภัยการขนส่งสินค้าทะเลแบบ ICCA บวก Intelligible Cost นะครับแล้วก็ Introduce Striker นะครับ Striker ก็คือแบบพวกนักจุดแรงงานนะครับวอคือภัยสงครามเพราะฉะนั้นเห็นว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากนะครับมีความเสียหายที่เกิดจากสงครามถูกไหมฮะเกิดจากสงครามนะครับตัวที่ทำงานก็คืออะไรครับ War Cost จะทำงานครับแต่ War Cost มีระยะเวลาอยู่เท่าไหร่ครับ15วันดังนั้นครับตัวนี้แค่9วันเองเกินไหมครับไม่เกินนะเพราะฉะนั้นก็ได้ครับได้เนื่องจากเรือนะครับถึงท่าเรือปลายทางนะฮะแล้วก็ยังไม่ครบ15วันแล้วก็ของก็ยังอยู่ในเรืออยู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ทำงานนั่นคือวอนะครับตอบข้อขวานะครับต่อมาครับข้อนี้ต่อเนื่องกันนะฮะเมื่อสินค้าถูกขนลงจากเรือตอนนี้ลงนะการขนลงจากเรือแล้วนะครับนั่นหมายถึงว่าของที่มันออกนอกเรือมาวอ
คุ้มครองไหมครับไม่คุ้มครองครับวอคุ้มครองเฉพาะของที่อยู่ในเรือนะฮะเพราะฉะนั้นวอตัดทิ้งก่อนนะครับตัวนี้วอตัดทิ้งเลยนะฮะเพราะว่าของมันออกมานอกเรือแล้วแต่ถ้ายังอยู่ในเรืออยู่นะครับก็ค่อยกลับไปดูว่ามันอยู่ในเรือมากี่วันแล้วนะครับปรากฏว่ามันออกมานะฮะเอาของมานอกเรืออยู่ในเรือด้วยนะครับ16 วันไปแล้วเพราะฉะนั้นวอคุ้มครองแค่กี่วันครับวอคุ้มครองแค่15 วันนะครับวอคุ้มครองแค่15 วันนั้นเลยวอมาแล้วนะครับต่อมาครับคนงานทางท่าเรือก่อเหตุณจุดงานครับสไตรเกอร์ครับอันนี้สไตรเกอร์นะฮะและสไตรเกอร์อยู่ได้ทั้ง60 วันนะครับเหมือนกันกับประกาศเลยนะครับเหมือนกันกับตัวICC หลักนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ทำงานคือสไตรเกอร์ครับเพราะเป็นไงฮะยังไม่เกิน60 วันนะครับเพราะเพิ่ง16 วันเองดังนั้นครับจะได้รับความคุ้มครองครับจากอะไรครับสไตรเกอร์ตัวนี้ ICCC เนี่ยจะไม่ทำงานนะครับเพราะอะไรครับเพราะนัดหยุดงานหรือสไตรเกอร์เนี่ยมันเป็นข้อยกเว้นนะครับในกรมธรรม์พวก ICC ทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ทำงานก็คือตัวสไตรเกอร์ครับเพราะยังไม่ครบ60 วันนะครับนับจากของถึงเมืองท่านี่ครับรอบข้อไก่ครับผมนะฮะแต่ถ้ามันเป็นความเสียหายทั่วไปไม่ได้เกิดจากสงครามสไตรเกอร์นะครับมันก็อาจจะบอกเฮ้ย ICC มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับมันก็ยังใช้ ICC ได้แต่มันหยุดงานก็ต้องคิดถึงสไตรเกอร์นะครับต่อมาครับในการประกันสินค้าข้อใดไม่ใช่เอกสารที่ต้องใช้ในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะครับผมคำตอบที่ถูกคือข้อไข่ครับ Letter of Credit นั่นคืออะไรครับมันเป็นแค่ใบที่เราแสดงความประสงค์นะครับผู้ซื้อเนี่ยแจ้งให้ธนาคารนะครับแสดงความประสงค์ที่จะซื้อสินค้าจากผู้ขายนะครับตรงนี้จะไม่เกี่ยว Buy Loading คือBill Loading นะครับก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าที่คุณจะขนนะครับหนังสือโต้ตอบเรียกร้องค่าสินไหมต้องใช้ครับใบสมุดต้องใช้ครับผมวันสามนี้แต่ลิตเติ้ลเป็นการซื้อขายระหว่างกันไม่ต้องมาโชว์ก็ได้เพราะบางทีเราซื้อขายแบบนึงแต่เวลาที่คุณขนจริงก็อาจจะไม่มากกว่าหรือน้อยกว่าที่มันอยู่ในใบเสนอซื้อก็ได้นะครับ Letter of Credit นะครับต่อมาครับการประกันภัยที่เกิดขึ้นครั้งแรกของโลกนะครับคือประกันภัยนะครับ300 ปีครับก็คือประกันภัยทางทะเลครับผมต่อมาก็จะเป็นอัคคีภัยครับแล้วก็จะนำมาสู่รถยนต์แล้วก็เบตเตอร์เลดนั่นเองนะครับแต่จริงๆบางทีเบตเตอร์เลดจะเกิดขึ้นก่อนก็ได้นะเพราะว่ามันรวมหมดนะครับต่อมาครับร้านกาแฟของนายเอสเวิร์ดลอยเป็นจุดแรกของการกำเนิดประกันภัยนะครับเอสเวิร์ดลอยนะครับเป็นบริษัทแล้วก็ตั้งบริษัทที่ใหญ่มากๆในประเทศอังกฤษนี่ครับบางทีก็จำไว้บ้างครับเพราะชื่อง่ายครับเอสเวิร์ดลอยอังกฤษนะครับมาลอยออฟลอนดอนต่อกันเลย29ครับการขายสินค้าภายใต้เงื่อนไข Incoterm FOB โอเคคำสู่ FOB นะฮะผู้ขายจะต้องทำอะไรบ้างนะครับมันมีอะไรบ้างคุณก็อยากให้ทุกท่านนะครับไปวาดตารางนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณไปวาดตารางออกมานะครับถ้าทุกท่านยังจำได้นะครับ FOB Free on Board นะครับมันจะมี Xworks นะครับ Xworks นะครับแล้วก็ Xworks FOB นะครับอันดับแรกนะฮะมี C นะครับมี C มี C นะครับมี C จ่ายค่าระวางเพราะฉะนั้นไม่มี C นะครับไม่จ่ายค่าระวางมี I ซื้อประกันไม่มี I ไม่ได้ซื้อประกันเพราะฉะนั้นข้อไหนที่บอกว่าจ่ายค่าระวางเรือหรือซื้อประกันอันนี้ผิดนะครับ1ไม่ต้องทำประกันภัยถูกไหมถูกครับต่อมาไม่กำหนดให้ผู้ขายสินค้าต้องทำประกันภัยเพราะIncotermไม่กำหนดเพื่อเข้ามาถูกครับต้องทำประกันภัยอันนี้ผิดครับนะฮะเพราะเราไม่ต้องทำนะครับผู้ขายไม่ต้องทำนะเพราะว่าไม่มีไอไงต่อมาครับต้องทำประกันภัยโดยอันนี้ผิดครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกมีข้อเดียวคือข้อไก่ครับไหมต้องทำประกันมันไม่มีไอไม่ต้องทำประกันจ้ะไม่มี C แสดงว่าไม่ต้องจ่ายค่าระวางเรือนะครับต่อมาหากสินค้าอยู่ในประเทศไทยต้องการนำสินค้าที่จะนำเข้าจากต่างประเทศควรกำหนดเงื่อนไขการซื้อขายแบบสินค้าอยู่ในประเทศไทยต้องการทำ
ประกันภัยสินค้าที่จะนำเข้าจากต่างประเทศควรกำหนดอะไรคำตอบคือกอไก่และขอไข่นะครับโอเคดูนะฮะเพราะอะไรครับมันไม่ต้องทำประกันนะเพราะอะไรครับเพราะสินค้ามันอยู่ในไทยถูกไหมครับต้องการทำประกันสินค้าที่จะนำเข้าจากต่างประเทศนะครับมันก็ไม่ต้องทำประกันก็ได้ถูกไหมครับโอเคต่อมาครับข้อกำหนดความเสียหาย generation average นะครับทั่วไปก็คือจำไว้ฮะ generation คือเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยร่วมกันมันเป็นความเสียหายที่เพื่อความอยู่รอด generation เฉลี่ยนะครับ average เฉลี่ยเพื่อความอยู่รอดครับทำไปเพื่อความอยู่รอดนะครับแต่เมื่อมาถึงย่าเรือแล้วนะครับบุคคลที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินนะครับหรือการขนส่งนั้นก็จะร่วมกันแชร์ความเสียหายนะครับให้เพราะฉะนั้นมันเป็นความเสียหายที่เกิดจากการจงใจนะครับชอบด้วยเหตุผลนะครับในสภาวะที่เกิดเพื่อความอยู่รอดของส่วนร่วมซึ่งเจ้าของทรัพย์สินทุกฝ่ายนะครับก็จะมารวมตัวกันนะครับรับผิดชอบนั่นเองครับเพราะฉะนั้นตอบที่ถูกชัดเจนที่สุดคือข้อควายนี่ครับอันนี้นะความเสียหายเกิดจากการขึ้นโดยจงใจและชอบด้วยเหตุผลในสภาวะที่เกิดมันคือทำไหมเช่นเรือเกยตื้นมันต้องขนสินค้าทิ้งบางตัวนะครับเพื่อให้เรือมันไปต่อได้ไม่งั้นก็จะตายกับทั้งแก๊งสินค้าก็เสี่ยงกับทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นคนที่ขนสินค้านะครับก็จะมาช่วยกันแชร์เจ้าของสินค้าทุกคนก็จะมาช่วยกันแชร์ของที่เสียหายไปนั่นเองนะครับมาดูต่อครับโดยทั่วไปการประกันขนส่งสินค้าผู้รับประกันภัยจะเก็บเบี้ยประกันภัยเพิ่มในกรณีที่เรือมีอายุเกินเรือจะอายุเท่าขนเรือต้องอายุไม่เกินอายุที่คนทำใบขับขี่ได้ครับใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็คือ15 ปีครับโอเคนะต่อมาครับในการประกันภัยขนส่งทางทะเลข้อใดมิใช่ความเสียหายที่ถือเป็นความเสียหายทั่วไปนะครับ generation average นะครับการโยนสินค้าทิ้งขณะเรือเกยตื้นนะครับเป็นชัดเจนเพราะว่าถ้าไม่โยนเรือเกยตื้นมันก็ไปต่อไม่ได้เราต้องทำเพื่อความอยู่รอดนะครับการตัดสายโซ่หรือสายสมอเรือเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายนะครับอันนี้น่าสนใจต่อมาค่าแรงลูกเรือในระหว่างความล่าช้าถูกไหมฮะล่าช้าเป็นข้อยกเว้นจำได้ไหมเนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นข้อยกเว้นไงมันล่าช้าเองไม่เกี่ยวนะครับมันข้อยกเว้นไม่คุ้มครองนะครับอันนี้ทุกอย่างทำเพื่อความอยู่รอดหมดนะครับแต่ตัวเนี้ยเป็นความล่าช้าเป็นข้อยกเว้นเห็นไหมอันสุดท้ายเนี่ยความเสียหายซึ่งมีสาเหตุจากอุบัติเหตุโดยตรงและเจ้าของทรัพย์สินที่เสียหายทั้งหมดต้องร่วมกันชดใช้นี่ชัดเจนนะครับต่อมาครับข้อใดที่เป็นลักษณะเรือบลักจำได้ไหมครับบลักเหมือนเทน้ำก็ต้องเทกองบลักคือเสียงเทน้ำข้อเทกองครับต่อมาครับ95การขายสินค้าเน้นขาย CIF บุคคลใดเป็นผู้จัดทำประกันภัยนะฮะ C ก็คือไหมครับจ่ายค่าระวังเรือ I ต้องทำประกันเรือแต่ที่เราพูดมาเป็นหน้าที่ของผู้ขายนะครับผู้ขายต้องทำนะฮะต่อมาครับหลักการสำคัญที่สุดของการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนในการทำประกันภัยขนส่งสินค้าทางทะเลคือผู้ประกันภัยต้องมีส่วนได้เสียกับทรัพย์สินที่เอาประกันภัยขณะใดนะครับจะไม่เหมือนกันกับอย่างอื่นนะครับประกันภัยขนส่งทางทะเลหรือประกันภัยเรือเนี่ยครับคุณจะต้องมีส่วนได้เสียณวันที่เกิดเหตุเท่านั้นครับนะฮะอันอื่นไม่เกี่ยวเลยทางทะเลอย่างเดียวนะต้องมีส่วนได้เสียวันที่เกิดเหตุต่อมาการสิ้นสุดประกันการขนส่งจะสิ้นสุดเมื่อสินค้าถูกทายจากอากาศยานนะครับถ้าเป็นเรือกี่วันนะถูกขนถ่ายนะนะเมืองท่าปลายทาง60 วันอากาศยานครึ่งหนึ่งก็คือ30 วันครับผมต่อไปในการทำประกันภัยขนส่งทางทะเลหากกากถั่วเหลืองที่บรรทุกมาในลักษณะแบบเทกองนะฮะดูนะเทกองนะครับส่งไปปลายทางมีน้ำหนักขาดหายไปจะได้รับความคุ้มครองหรือไม่นะครับ
แบบทีกรองนะไปปลายทางน้ำหนักขาดหายปากคำตอบคือไม่รับความคุ้มครองครับเพราะมันขาดหายไปเป็นเรื่องปกติของตัวทัวร์นะครับเป็นความอันนี้ของตัวเองนะครับไม่ได้จากเกิดจากการมันเคลื่อนย้ายหรือการขนส่งนะครับต่อมาครับ39ในการขนส่งสินค้าทางทะเลเที่ยวหนึ่งเรือเกิดพายุเกยตื้นนะครับหินชักโครกหินโสโครกชักโครกกันมาจากไหนเนี่ยเอาเรือโดนพายุเกยตื้นตรงหินโสโครกครับกัปตันเรือจึงสั่งให้โยนสินค้าทิ้งทะเลบางส่วนเพื่อให้เรือเบาขึ้นและสามารถพาเรือพร้อมสินค้าที่เหลือบนเรือถึงจุดมุ่งหมายนะครับปรากฏว่าสินค้าที่ถูกทิ้งทะเลเป็นของนายเอกพลสินค้าที่เหลือบนเรือเป็นของทศพลและพีรพลส่วนเรือเป็นของนายลอยนะครับดังนั้นฝ่ายที่ต้องเฉลี่ยความสูญเสียสินค้าก็คืออะไรครับตอบเลยครับก็คือนายทศพลนายพีรพลนะครับรวมไปถึงนะครับตัวของนายเอกพลซึ่งเป็นเจ้าของด้วยแล้วก็เจ้าของเรือด้วยครับคือนายลอยนะครับพูดง่ายคือทุกฝ่ายต้องร่วมกันเฉลี่ยครับไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามถ้าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งเจ้าของเรือแล้วก็เจ้าของสินค้าทุกคนแม้กระทั่งเจ้าของสินค้าและความเสียหายก็ต้องการร่วมเฉลี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นครับผมต่อมาครับข้อใดมิใช่การสิ้นสุดโดยอัตโนมัติของกรมประกันภัยตัวเรือครับการเปลี่ยนเจ้าของสิ้นสุดครับเช่าเหมาลำสิ้นสุดครับการยึดโดยกฎหมายสิ้นสุดครับแต่การเปลี่ยนกัปตันเรือหรือลูกเรือเนี่ยมันไม่สิ้นสุดนะครับผมแต่ถ้าเป็นเจ้าของเรือก็สิ้นสุดครับตามข้อกอไก่เลยนะครับต่อมาข้อที่41ครับหลังจากที่กรมประกันภัยขนส่งสินค้าทางทะเลมีผลบังคับแล้วผู้ประกันภัยมีความประสงค์จะเปลี่ยนจุดมุ่งหมายปลายทางได้หรือไม่นะครับคำตอบที่ถูกคือเป็นไงครับได้นะครับเมื่อมีการแจ้งให้ผู้รับประกันภัยทราบโดยได้ตกลงเก็บเบี้ยประกันภัยและปรับปรุงเงื่อนไขใหม่นะครับเพื่อให้ตรงนะครับต่างกันนะถ้าคุณโอนย้ายนะครับไม่ต้องแจ้งแต่ถ้าคุณมีการเปลี่ยนเส้นทางคุณต้องแจ้งนะครับเพื่อเพิ่มเบี้ยนะครับเพราะคุณทำผิดเงื่อนไขนิดหน่อยนะครับอาจจะเป็นเพราะเส้นทางนั้นมีการอ้อมหรือการอะไรมากขึ้นนะครับผมต่อมาครับการทำประกันตัวเรือให้ความคุ้มครองทรัพย์สินใดบ้างนะครับก็ตั้งแต่โครงสร้างเรือนะครับเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่ติดตั้งต่างๆซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเรือนะครับผมบนต่อคือข้องงนี่ครับต่อมาข้อ43ประกาศกรมธรรม์ประกันภัยตัวเรือกำหนดเวลาสิ้นสุดในช่วงที่เรือเอาประกันภัยยังอยู่ในทะเลผู้ประกันภัยจะดำเนินการอย่างไรนะครับก็ขยายนะครับก็ต้องแจ้งนะครับให้ทราบก่อนวันสิ้นสุดนะครับและก็จ่ายเบี้ยเพิ่มเติมเพื่อขยายความคุ้มครองแต่จ่ายเป็นรายเดือนนั่นเองครับผมต่อมาครับในการประกันภัยสินค้าต่อไปนี้เหมาะสมที่จะทำ IC ก็คือมันเสียหายยากนะครับมันคงทนก็จะทำไว้ครับก็คือถ่านหินแร่แล้วก็แท่งโลหะนี่ครับซึ่งมันเสื่อมยากมากๆครับต่อมาครับข้อ45ครับ P&I ครับคืออะไร P&I ครับนะครับจะจัดตั้งมาเพื่ออะไรครับเพื่อคุ้มครองนะครับหรือเยียวยาช่วยเหลือนะครับในส่วนที่บริษัทนะครับรับประกันภัยไม่คุ้มครองนะครับเพราะที่ถูกคือข้อใครครับไหมฮะกลุ่มเจ้าของเรือที่ร่วมตัวกันซึ่งวัตถุประสงค์เพื่อให้คุ้มครองความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ตัวเรือในสมาชิกจากภัยบางประเภทที่ไม่สามารถเอาประกันกับผู้รับประกันไปได้โดยทั่วไปนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็จบกันการขนส่งทางทะเลนะครับแล้วก็ติดตามคลิปสุดท้ายก็คือคลิปของประกันภัยเบตเตอร์เล็ตนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งมาอ่านตัวนี้นะครับหรือเพิ่งมาดูตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านนะครับตั้งใจแล้วก็สอบให้ผ่านนะครับเพราะการสอบผ่านมีผลต่อรายได้นะครับแล้วก็ความน่าเชื่อถือด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในการหนังสือแล้วก็โชคดีในการสอบนะครับในเร็ววันนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้คนอื่นเข้ามาดูนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นั่นเองครับผมขอบคุณครับ